เดี๋ยวเข้าชนฝาไปเลยชนฝาไปเลยเสี่ยวหวงแจ้งความทะเบียน AU 1006คนที่นายยิงทิ้งเมื่อกี้เป็นใครกันเหรอแบบนี้เราจะเดือดร้อนหรือเปล่าเราทำอาชีพนี่หากินกับลูกพี่ไม่ต้องขี้สงสัยเยอะหรอกบางครั้งรู้มากไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดีโอ้สินค้าเรานี่สำคัญนะแต่กับต้องฆ่ากันเลยไม่เกี่ยวกับนายเลยทำหน้าที่ตัวเองให้ดีก็พอแล้วโอเคนี่เอาทิ้งสวยแล้วนะจอดตรงไหนข้างหน้าตรงป้ายรถเมล์ลงไปเท่าแก่สั่งให้ฉันขับรถนะเท่าแก่สั่งให้นายลงรถให้ฉันขับต่อต้องให้เท่าแก่บอกฉันเองไหมล่ะไม่อย่างนั้นตอนที่พวกเขาขนกล่องรองเท้าออกแรงเยอะของข้างในน่าจะหนักมากหลังจากนั้นรถก็กระแทกใส่กันฝากล่องรองเท้าเปิดเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถได้ฉันเห็นต้องคำแท่งอยู่ในกล่องรองเท้าเห็นชัดว่าจัวถิงกวงกับฟู่เทียนเย่าจ้างคุณชายหลงฟอกเงินถ้า ICAC ตรวจสอบคุณชายหลงจัวถิงกวงก็จะเตะเข้าลงน้ำเสียสละคนอื่นเพื่อแลกกับตัวเองปลอดภัยนี่เป็นวิธีการของจัวถิงกวงอยู่แล้วที่เกิดเหตุตาย3 คนโดนยิงนัดเดียวตายทันทีชำนาญมากน่าจะเป็นนักฆ่ามืออาชีพค่ะจัวถิงกวงให้มือปืนฆ่าคุณชายหลงแล้วก็ปล้นทองคำไปหมดทำให้เราไม่มีเบาะแสสืบคดีฟอกเงินต่อและเขาก็ปลอดภัยนายระวังตัวหน่อยนะเพิ่งเข้าไปก็ให้นายทำงานนี้เลยเห็นชัดว่าจะทดสอบนายไม่รู้ว่ายังมีแผนชั่วอื่นอีกไหมคุณชายหลงตายแล้วก็จริงแต่จำไว้เขาไม่ใช่เป้าหมายที่ทีมพิเศษต้องการมาตินต่างหากเขาให้ฉันเห็นหน้ามือปืนทั้งปล้นทองฆ่าคนหวังว่าเขาจะเชื่อใจฉันแล้วในเมื่อนายใกล้ชิดเขาแล้วอย่าปล่อยให้พลาดโอกาสไปเราจะต้องค้นหาคนที่มีอิทธิพลที่อยู่กับเขาออกมาให้หมดไม่งั้นจะมีคนช่วยเขาตลอดไปเมื่อวานฉันไปประชุมชั้น10จงใจเปิดเผยแผนการจับคนของเราให้เขาฟังเขาตกใจมากหาว่าเราจะแหวกย่างให้งูตื่นจึงคำสั่งให้เราเก็บหลักฐานเยอะๆก่อนค่อยลงมือเชิญครับจัวถิงกวงกับเมียมาแล้วตอนนี้อยู่ห้องสอบปากคำห้องสอบปากคำไม่ทราบว่าคุณจัวรู้จักกวนเจ้าเหิงหรือเปล่ารู้จักสิกวนเจ้าเหิงเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาผังเมืองเนื่องจากต้องประมูลที่ดินผมกับเขาก็เลยติดต่อกันนอกจากเรื่องงานแล้วส่วนตัวเคยติดต่อกันไหมครับผมกับเมียผม2 คนนานๆทีก็นัดกินข้าวกับเขาก็แค่เพื่อนธรรมดากินข้าวด้วยกันนะคะคุณรู้จักกับกวนเจ้าเหิงได้ยังไงสามีฉันรู้จักเขาเพราะทำธุรกิจด้วยกันฉันก็เลยรู้จักเขาด้วยส่วนมากตอนกินข้าวคุยอะไรกันบ้างครับเรื่องทำธุรกิจบ้างละเรื่องลงทุนเล่นหุ้นบ้างละพูดคุยกันแบบเพื่อนธรรมดาเคยคุยเรื่องเกี่ยวกับประมูลที่ดินไหมคะหน้าที่ฉันคืองานนอกเหนือจากอสังหาของกรุ๊ปประมูลที่ดินเป็นงานฝ่ายอสังหาถามสามีฉันก็แล้วกันนะรูปถ่ายพวกนี้เราถ่ายได้จากโรงแรมเมเปิลเราถ่ายรูปของกวนเจ้าเหิงขึ้นไปบนห้องพักแล้วคุณกับภรรยาก็ตามมาถึงโรงแรมภรรยาคุณขึ้นไปห้องพักส่วนคุณนั่งอยู่ในคอฟฟี่ช็อปในวันที่2ยังกลับมากินอาหารเช้ากับคุณนายจั๋วที่โรงแรมคุณอธิบายได้ไหมครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเรา2 ผัวเมียไม่เคยก้าวก่ายเรื่องชีวิตส่วนตัวของกันและกัน
ต่างคนต่างมีอิสระเป็นส่วนตัวนี่เป็นวิธีใช้ชีวิตคู่ของเราไม่เห็นต้องอธิบายอะไรเลย คุณนายจัว คุณนัดพบกวนเจ้าเหิงในโรงแรม เพราะเรื่องอะไรคะ คุณแต่งงานหรือยัง คุณนายจัวกรุณาตอบคำถามของฉันตรงๆด้วยค่ะ รู้จักคำว่าอกหักกับชีวิตคู่ไหม แบบว่าแต่งงานแล้วแต่ความรู้สึกคือเหมือนเราอกหัก เพราะผัวเก่าเมียแก่ไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนจำเป็นต้องหาคนอื่นมาเติมเต็ม เท่ากับว่าคุณยอมรับว่าคุณกับกวนเจ้าเหิงมีความสัมพันธ์ชู้สาวกัน คุณยังเด็กมากนะคะ กวนเจ้าเหิงเป็นแค่หนึ่งในนั้นจะให้ฉันเรียกมาหมดทุกคนไหม ให้พวกคุณประจานชีวิตส่วนตัวของฉันน่ะ คุณนายจั๋วเรื่องของคุณกับกวนเจ้าเหิงคุณจั๋วรู้เรื่องไหม สามีฉันไม่เคยก้าวก่ายเรื่องที่ฉันจะคบหาใคร คนนอกอย่างพวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาต่อว่าฉัน ผมขอถามตรงๆเลยนะ คุณหลอกใช้ความสัมพันธ์ของภรรยากับบุคคลที่3เพื่อแลกกับข้อมูลทางธุรกิจ หัวหน้าแบบนี้เรียกว่าตรงเหรอทำไมไม่ตรงกว่านี้หน่อยแล้วพูดว่าเอาตัวเข้าแลกโอเคไหมคุณจะบอกว่าผมส่งเมียเอาตัวเข้าแลกกวนเจ้าเหิงเหลวไหลช่วยเกียรติภรรยาผมด้วยเธอไม่ใช่คนที่ไร้สมองไม่มีความคิดเวลาของผมมีค่าถ้ามีหลักฐานแล้วค่อยเชิญผมมาคุยใหม่ทำงานชิวๆแบบนี้กินเงินภาษีง่ายเกินไปไหมเสี่ยวหวงทำเอกสารให้คุณจั๋ว คุณจั๋วคะเชิญไปทำเอกสารด้วยค่ะ เชิญค่ะ นึกไม่ถึงเลยเมียของจั๋วถิงกวงไม่กลัวคนอื่นรู้ว่าเขานอนกับผู้ชายคนอื่นนึกไม่ถึงจริงผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเลย เจแอนฉันสืบมาแล้ว พื้นที่ของคุณชายหลงรวมทั้งบ้านพักฟิตเนสที่จงหวนออฟฟิศห้างทองกิมเฮงก็ไม่มีบัญชีเล่มที่เขาเอาไปจากโรงงานทำทองตอนนี้ยืนยันไม่ได้ว่าทองของกวนเจ้าเหิงเป็นสินบน เข้าใจแล้ว คุณพ่อคุณแม่ พวกเขาถามอะไรบ้าง พวกเขาทำให้ลำบากใจหรือเปล่า ๆก็แง่ละพูดแต่เรื่องไร้สาระเสียเวลากับน้ำลายจริงๆเลยต้องกลับไปเอารังนกกลัวปากสักหน่อย ฉันจะเป็นคนตุนให้คุณเองเลยค่ะ แม่ของพวกแกน่ารักที่สุดเอาใจเก่งมาก เห็นครอบครัวนี้แล้วอยากจะอ้วก อ้วกหมดท้องก็ไม่ช่วยอะไร ที่สำคัญก็คือไปหาเบาะแสใหม่ กลับบ้านกันเถอะ ดูนั่นสิ เสียถิงสุดยอดจริงๆผ่านไปอีกด่านแล้ว ICAC จะเล่นงานตระกูลจั๋วไม่ง่ายขนาดนั้น ตอนนี้คุณชายหลงตายแล้ว พวกเขาน่าจะเอาผิดกวนเจ้าเหิงไม่ได้ ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วก็จริง แต่ ICAC ก็ยังกัดไม่ปล่อยแล้วค่ะกวนเจ้าเหิงหมดประโยชน์กับเราแล้ว ไม่มีเขาก็หาคนใหม่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลยจิหมิงนายยืนเซ่อทำไมมานั่งกินข้าวด้วยกันสิอ๋อขอบคุณครับคุณจั๋วถ้าทำงานกับคุณจั๋วอีก2 ปีก็น่าจะเกษียณได้แล้ว ทีหลังอย่าเรียกฉันว่าคุณจั๋วให้เรียกว่าเจ้านายได้ครับเจ้านาย ได้ข่าวว่าคืนนั้นนายก็มีส่วนช่วย ต้องขอบคุณเจ้านายให้โอกาสฉันเรียนรู้กับพี่น้องพวกนั้นฉันชื่นชมคนที่ใจกล้าบ้าบินขอแค่นายตั้งใจทำงานให้ฉันไม่เอาเปรียบนายแน่ได้ครับเจ้านายไม่ว่าเจ้านายจะสั่งอะไรสั่งมาได้เลยครับกินข้าวแอมมากินเส้นหมี่ลูกชิ้นปลาคนเดียวคืนนี้ไม่ชวนกินมื้อดึกดีกว่าโอเคจะออกไปอีกเหรอจะไปกินข้าวกับอีฝันโอเคสบายมาก ไปเลยใหญ่ซื่อบื้อหัวเราะฮึหรือว่าจะมีเรื่องทำให้สุขใจแฮปปี้จะแชร์กับฉันหรือเปล่า
ฉันกับจือเฟิงน่ะได้ดื่มน้ำแกงแล้ว ได้ดื่มน้ำแกงเหรอแบบที่บำรุงแค่นี้แหละหวานชื่นเลยใช่ไหมล่ะพูดจบแล้วก็อย่างที่บอกดื่มน้ำแกงบำรุงมากแล้วเธอล่ะเธอกับจั๋วอีฝันหวานกันหรือเปล่าเธอสยบเขาได้หรือยังอะอะไรนะอะไรอะสยบยังไง4 ขั้นตอนการสยบนี่ขั้นตอนแรกโอเคเธอต้องเร่าร้อนขั้นที่2เธอต้องโมโหขั้นที่3เธอต้องเย็นชาแล้วขั้นที่4ใช้ท่ายากหน่อยเนี่ย ต้องเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวไกลใช่ไหมล่ะใช่แล้วฉันบอกแบบนี้นะในร่างกายของผู้ชายเนี่ยจะมียีนอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่ายีนล่าสัตว์ต้องให้เขาไล่ล่าตามเธอหลอกจนหน้ามืดตามัวสุดท้ายก็ชิงลงมือโดยไม่ทันตั้งตัวฉันจะสอนให้นะโอเคทั้งกอดทั้งหอม360 องศา เธอบ้าไปแล้วกล้าไหมล่ะกล้าไหมไม่กล้าหรอกไหนยืดเส้นยืดสายหน่อยสิดูสิว่ามีพรสวรรค์ไหมดูสิร่างกายจะได้กี่ท่า ต้องดูด้วยว่าตีลังกาเป็นไหมจะบ้าไปแล้วไม่คุยด้วยแล้วฉันไปกินข้าวก่อนกินข้าวต้องวอร์มร่างกายด้วยมาทดสอบเอวดูก่อนนะ1 2 3โอ้ฉันเองมาเฮ้ยนี่เก้าอี้มาแล้วจือเฟิงจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะทำไมไม่อยากเจอฉันเหรอหรือไม่กล้าสู้หน้าฉันทำไมฉันไม่กล้าสู้หน้านายวะคืนวันเสาร์นายไปไหนมาคืนวันเสาร์อะไรกันนายพูดอะไร คืนวันเสาร์เหรอคืนวันเสาร์นายไปจงหวนฉันไปทำอะไรที่จงหวนนายไปจงหวนช่วยพวกจั๋วถิงกวงขับรถปล้นของตำรวจรู้ผิดทำผิดนายนี่สุดยอดเลยนะนายไม่มีหลักฐานอย่าพูดทรงเดชนะนายจำได้ไหมอีจ้ายซือตายยังไงทำไมพยาน2 คนนั้นกลายเป็นจำเลยแต่นายไปช่วยจั๋วถิงกวงทำงานจือเฟิงฉันลาออกแล้วนายอย่ากวนฉันเลยนะเฮ้ยจี้หมิงสมองนายฟอเหรอฉันรู้ตัวดีว่าฉันทำอะไรอยู่นายอย่ายุ่งกับฉันได้ไหมถ้าอาเสียรู้ว่านายเป็นแบบนี้นอนตายตาไม่หลับแน่อย่าคิดว่าตัวเองถูกทุกอย่างอย่าคิดว่าตัวเองไม่เคยผิดเลยนี่มีอะไรอ่ะทำอะไรกันเกิดอะไรขึ้นแต่ละคนมีจุดยืนต่างกันถ้ามีอะไรนั่งลงค่อยๆคุยไม่ต้องลงไม้ลงมือกันหรอกถูกไหมไม่รู้จะพูดยังไงอีฝันพูดถูกเราเป็นเพื่อนกันมีอะไรก็นั่งคุยกันดีๆทำไมต้องลงไม้ลงมือด้วยไม่มีอะไรเลยผู้ชายทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องที่แปลกถ้ามีเรื่องจริงๆต่อยฟันหักไปแล้วไม่ต้องหลอกฉันหรอกฉันรู้ว่าวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกทุกครั้งฉันจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นเพราะอยากให้ช่องว่างพวกนายจัดการกันเองแต่พวกนายไม่เคยให้ความสำคัญเอาแต่เดากันไปกันมากว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกต้องให้แตกหักกันแบบนี้จริงเหรอฉันว่านายไม่ถูกใจครอบครัวของอีฝันนายคิดว่าการกระทำของพวกเขาไม่ตรงกับที่นายหวังไว้แต่พวกเขาเป็นครอบครัวของอีฝันนะนายจะต้องเห็นอีฝันสูญเสียครอบครัวอีกครั้งถึงจะพอใจงั้นเหรอถ้าครอบครัวทำผิดกฎหมายก็ต้องหลับหูหลับตาเคลิ้มตามเลยฉันเป็นแฟนกับอีฝันก็เท่ากับว่าฉันก็หลับหูหลับตาด้วยใช่ไหมจริงไม่เอาฉันเข้าใจนะฐานะของพ่อบุญธรรมอาจจะทำให้ใครบางคนมีอคติต่อฉันถ้าเขาคิดว่าฉันเป็นคนเลวฉันแก้ตัวยังไงก็ไม่ได้เวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างฉันแค่ไม่อยากเห็นเพื่อนทำผิดกฎหมายเพื่อเอาคำว่าเพื่อนมาเป็นข้ออ้างเพื่อนไม่เอาเกลือมาโรยแผลเพื่อนหรอกนะโถ่เฮ้ยไม่เอานะจือเฟิงเขาเป็นห่วงนายมากนะถึงได้พูดไม่ทันคิดฉันปลาพูดไม่ทันคิดโชคดีก็แล้วกันจือเฟิง時光可變，世界可變，人情亦許多都變遷，有共情不變，那種真找不到缺點。นี่
คุณบอกเองว่าจะออกมาร้องเพลงระบายหน่อยไม่ใช่เหรอ เธอจงใจใช่ไหม ร้องเพลงมีแต่มิตรภาพมิตรภาพ ต้องรักษาให้ถูกทางไงลั่วจือเฟิง ให้เวลาจี้หมิงหน่อยเถอะเขาอาจจะไม่รู้ความจริงทั้งหมดก็ได้นี่นะ เขากระโดดตึกไม่ตายฟื้นขึ้นมาไปทำงานให้จั๋วอีฝัน จั๋วถิงกวงทำแต่เรื่องชั่วเขาก็รู้ เขาเองก็สืบมาตั้งนาน จี้หมิงอาจจะถูกพวกนั้นจับหางเอาไว้ก็ได้ ก็เลยถูกบีบให้ทำงานให้ ฉันก็เคยคิดแบบนี้ ฉันจะคิดว่าหรือเขาจะเลียนแบบพระเอกในซีรีส์ไปเป็นสายซะเอง ฉันเดาไม่ผิดเลย อะไร ก็คุณไงเอะก็ว่าจี้หมิงกลายเป็นคนใจแตกนิสัยไม่ดี แต่ความจริงน่ะในใจคุณยังยึดมั่นว่าเขาเป็นคนดีอยู่ ฉันคิดยังไงก็ไม่เกี่ยวหรอกเพราะความจริงบนโลกนี้คนบทจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยฮะนาทีก่อนยังมีศัตรูคนเดียวกันอยู่นาทีต่อมากลายเป็นศัตรูเฉยเลย โลกก็โหดร้ายแบบนี้แหละไม่เอาหน้าฉันจะช่วยคุณค้นหาความจริงเอง ฉันรู้สึกว่าเหมือนกำลังฝันพลัดพรากกันตั้งหลายปี ตอนนี้เจอกันแล้วที่ไหนได้ ต่างคนต่างเดินอยู่ดี ฉันเข้าใจ ไม่มีใครกล้าการันตีหรอกว่า ความสุขในนาทีนี้จะเป็นความสุขตลอดไป หรือต้องใช้คำโบราณทนุถนอมคนตรงหน้า ทำอะไร เป็นไงบ้างรถคันนี้เป็นไง แต่งรถได้เจ๋ง ครั้งแรกที่ฉันขับรถคันนี้ ฉันก็อยากจะขายทิ้งไม่อยากได้ เพราะรู้สึกว่าอะไรจากศูนย์เดิมไม่ถูกใจฉันก็เลยคิดว่าเอาไปดัดแปลงสักหน่อยดูซิว่าจะเป็นแบบที่ฉันชอบได้ไหมฉันก็เลยจ้างช่างแต่งรถคันนี้ใหม่ทั้งหมดรวมแล้ว10 กว่าอย่างแต่งเป็นรถที่ฉันชอบต่อมาช่างบอกฉันว่าคนเรื่องมากเรียกร้องสูงเกินไปฉันก็เลยบอกช่างไปว่าฉันยอมยุ่งยากหน่อยเพิ่มสมรรถภาพกับความมั่นคงให้กับรถมันจะดีกว่าที่ให้ฉันขับรถที่ฉันไม่ชอบ รถคันนี้แต่งสวยขนาดไหนต้องมีคนขับที่ชื่นชมมันได้ ถ้าไม่มีช่องว่างให้พัฒนา ก็ไม่ต่างอะไรกับเศษเหล็ก นายพูดดีเอางี้มาอยากลองขับหน่อยไหมฉันก็อยากนั่งเบาะข้างๆสัมผัสสักหน่อยเผื่อมีอะไรต้องปรับปรุงอีกได้ วันนี้ตระกูลจั๋วยกรถสปอร์ตให้ฉัน1 คันจั๋วถิงกวงให้ฉันเรียกเขาว่าเจ้านายดูเหมือนเขาเริ่มไว้ใจฉัน วันก่อนนายบอกว่าสืบเบาะแสปล้นทองจากเพื่อนที่เป็นตำรวจพอจะได้เรื่องไหม ผมจะสืบจากแนวทางอื่นครับ เชิญครับ หัวหน้าจางหัวหน้าลั่วฉันเช็คประวัติมือถือของบุคคลชั้น10แล้วค่ะพบว่าวันที่เราค้นฟิตเนสของคุณชายหลงผู้กำกับหลีไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้ส่งข้อความมีแค่บันทึกการโทรไปที่คลินิกค่ะแต่ว่าฉันพบว่าภรรยาของผู้บัญชาการหลิวน่าจะสนิทสนมกับคุณนายจั๋วพวกเขามักจะไปร่วมงานการกุศลของถิงฮุยด้วยกันอีกอย่างส่วนใหญ่เขาจะเป็นตัวแทนของมูลนิธิรับเงินบริจาคของถิงฮุยบวกกับที่คุณนายหลิวกับคุณนายจั๋วใช้กระเป๋ายี่ห้อเดียวกันซึ่งกระเป๋ารุ่นนี้เป็นรุ่นลิมิเต็ดมีแต่ VIP ที่ซื้อได้ซึ่งคุณนายจั๋วเป็น VIP ช็อปนี้ค่ะเป็นไปได้ว่ากระเป๋าใบนี้คุณนายจั๋วเป็นคนซื้อให้หรือไม่ก็คุณนายหลิวฝากซื้อเสี่ยวซานได้เวลาประชุมแล้วนะโอเค
รู้แล้ว ฉันขอตั้งข้อสมมุตินะ เป็นไปได้ไหมว่าผู้บัญชาการหลิวใช้คุณนายหลิวไปรับสินบน เป็นไปได้ค่ะ เสี่ยวหวง ไปสืบการทำงานมูลนิธิทั้งหมดของคุณนายหลิวมาทั้งหมดนะ รับทราบ ผมก็จะลองใช้ทุกหนทางสืบประวัติของผู้กำกับหลี โอเค เชิญครับ หัวหน้าจางหัวหน้าลั่วเสี่ยวหวงต้องประชุมแล้ว ได้ หลีเสี่ยวซานกลับบ้านแล้ว เรากลับกันเถอะ เจิ้งเทียนเอ๊ะเสี่ยวซานมาบ้านเหรอ คืนนี้จะอยู่กินข้าวไหมฉันจะไปซื้อกับข้าวก่อน คุณไม่ต้องทำงานเหรอทำไมกลับเร็วจัง ฉันไม่ค่อยสบายก็เลยรีบกลับมาเฮ้ยฉันรู้เธอไม่อยากเห็นหน้าฉันไม่รู้ว่าเธอจะมาบ้านนี้นี่นะ คุณคิดจะปิดฉันอีกนานแค่ไหน พูดเรื่องอะไร แม่บอกว่า ตอนนั้นคุณงานยุ่ง ไม่มีเวลาให้เขา หลังจากนั้นเขาก็ติดต่อไปหาเพื่อนเก่า ไม่ต้องพูดแล้วฉันไม่อยากฟัง ที่แท้ตอนนั้น คนที่มีชู้คือแม่ทำไมคุณไม่บอกฉัน เธอเคยให้โอกาสฉันอธิบายไหมล่ะ คุณนั่นแหละที่ปิดบังฉัน คุณไม่ยอมพูดอะไรเลยทำให้ฉันเข้าใจผิดและแค้นคุณมาก คุณเคยคิดไหม ถ้าคุณบอกฉันเราคงไม่เป็นแบบนี้หรอก ฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ ก็เพราะฉันรู้ว่าเธอรักแม่มาก ไม่อยากทำให้ภาพพจน์ในใจของเธอเสียไป อีกอย่างแม่เขาก็ตายไปหลายปีแล้ว ฉันไม่อยากพูดถึงอีก คุณคิดว่าทำแบบนี้แล้ววิเศษเหรอ รู้ไหมตั้งกี่ปีแล้วที่ฉันคิดว่าตัวเองโชคร้าย แม่ตายพ่อมีผู้หญิงคนอื่น ฉันคิดว่าคงไม่มีใครรักฉันแล้ว คุณรู้ไหมฉันใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะทำให้ตัวเองลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง คุณคิดจะชดเชยเวลาที่ฉันเสียใจหดหู่จะชดเชยให้ฉันยังไง เธอรู้ความจริงแล้วฉันจะทำยังไงอีก ฉันไม่รู้ หลายปีมานี้ฉันไม่เคยใช้ชีวิตกับคุณ ฉันไม่รู้จักคุณ เธอเคยให้เกียรติฉันในฐานะพ่อไหม แล้วคุณเห็นฉันเป็นลูกสาวคุณไหม คุณไม่เคย เธอไม่เคยให้โอกาสฉันเลย ทำไมคุณถึงโหดร้ายแบบ ฉัน นี้ ทำเต็มที่แล้ว ทำไมคุณไม่สน ไม่ ใจ ใช่อย่าง ฉั ที่ น เธอ เล คิ ย ด พ่อ พ่อคะพ่อ ขอรถพยาบาลค่ะ
ซียวซาน คุณมาได้ไง ต้าหัวบอกฉันว่าผู้กำกับหลีเป็นลมแล้วเธอก็ลางาน ฉันก็เลยมาหา อย่าคุยตรงนี้เลย ไปคุยข้างนอก เดี๋ยวเขาจะตื่น ทำไมพ่อเธอถึงได้เป็นลมไปล่ะ ฉันเจอจดหมายที่แม่ฉันเขียนอยู่ในห้องนอนพ่อ จดหมายที่แม่เธอเขียนเหรอ คนที่มีชู้คือแม่ของฉัน แต่ว่าพ่อปกปิดความจริงไว้ เธอก็เลยทะเลาะกับเขาจนเขาเป็นลมไป ฉันคิดว่าเขายังมีเรื่องปิดบังฉันอีก หลีเสี่ยวซานทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ล่ะ คุณน่าจะรู้ดีกว่าฉัน ไม่เห็นเข้าใจเลย ฉันรู้ว่าพวกคุณตรวจสอบพ่อฉันอยู่ ฉันสืบรู้ว่าเชฟประจำร้านอาหารมิชลิน3 ดาวเจ้าโปรดคุณนายจั๋วรถของเชฟมักจะไปบ้านเลขที่210ถนนซานโคดังนั้นบ้านหลังนี้ก็อาจจะเป็นของคนแซ่จั๋วค่ะฉันถามเว่ยจี้หมิงแล้วเขาได้ยินลูกน้องฟู่เทียนเย่าเคยเอ่ยถึงบ้านพักที่ถนนซานโคค่ะ เท่ากับว่าที่นั่นอาจจะเป็นที่ซ่อนทองคำของจั๋วถิงกวง ถ้าที่นั่นเป็นที่ซ่อนทองคำจริงๆเป็นไปได้ว่ายังมีหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นค่ะ ICAC ทีมสะกดรอยอัดเสียงสนทนาของจั๋วถิงกวงกับลินดาลีมาลองฟังดูนะ อาถิง วันเสาร์มาตินมีนัดกินข้าวเหรอ ขอดูตารางก่อนนะ อ๋อ ได้นะ วันเสาร์11 โมงเช้า ฉันทำผมอยู่ที่ร้านรอดี้จิมซาจุย คุณให้รถมารับฉันก็แล้วกัน วันนี้วันเสาร์ตอนนี้9 โมงเช้า ฉันว่าทันนะคะ งั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่จะเจอมาร์ติน ติดต่อทีมสะกดรอยก่อน วันนี้ทุกคนต้องไปหมดเลย รับทราบ สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ โอเค ขอบคุณมากนะครับคุณ จ้า ขอบใจนะ สแตนบาย เป้าหมายออกไปแล้ว เป้าหมายออกมาแล้วกำลังโทรศัพท์ รถคุณจอดอยู่ตรงไหนนะขวามืออ๋อได้เขาเพิ่งวางสายไปที่ซอยเคอร์ซื่อเตี้ยน ตอนนี้เป้าหมายคือรถเก๋งสีดำแต่ท้ายซอยไปเจียซื่อทะเบียนรถ EG 9297 รับทราบ คันนี้ค่ะ รีบขนาดนี้มีอะไรเหรอ ฉันได้ข่าวมา วันนี้จั๋วถิงกวงมีปาร์ตี้ที่201ถนนซานโคนายรู้ไหมมีใครไปบ้าง ไม่แน่ใจ รู้แค่ว่าเดี๋ยวอีฝันจะไปปาร์ตี้ส่วนตัว ไม่ได้ฉันไปด้วย ฉันอยากให้นายตามไปดู ฉันหาทางเอง เลขที่ 201 ถนนซานโค คุณชายฝัน
คุณแม่ อีฝันทำไมเพิ่งมา มีเอกสารเร่งด่วนต้องรอเซ็นก็เลยสายหน่อยขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรจ้ะทุกคนมากันแล้วกำลังรอลูกอยู่ไปเข้าไปกัน ICAC ยังตรวจสอบกวนเจ้าหึงอยู่ คุณพ่อกับเพื่อนๆหาเพื่อนใหม่มาให้ เราต้องผูกมิตรกับเขาไว้ ครับแม่ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะ ที่ให้เกียรติมา ทุกคนขอโทษนะครับ พอดีมีงานด่วนก็เลยมาสายหน่อย แนะนำให้รู้จักนะ ลูกชายคนโต อีฝัน ผู้สืบทอด ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ไม่ต้องถ่อมตัวหรอกพ่อเขาบอกแล้วนายเป็นผู้สืบทอด สมาร์ทดีเป็นดาวรุ่งแน่ ขอบคุณครับ ลูกบุญธรรมฉันดูแลถิงหุยจนมีชื่อเสียง ไม่ให้เขาสืบทอดจะให้ใครแล้ว ทนายใหญ่หงเป็นอาจารย์ของนายไม่ต้องแนะนำนะ คุณน้าหลีก็รู้จักกันดี ส่วนคนนี้อยู่สำนักงานจัดสรรที่ดินคุณเจียนรองผอสำนักงานจัดสรรที่ดินตำรวจ ICAC เพื่อนรักของเรา เธอติดตั้งเครื่องมือฉันไปหาที่สู รับ ง ทราบระวังตัวด้วยค่ะ ระวังอย่าดื่มให้เมานะฉันอุตส่าห์เชิญเชฟมิชลิน3 ดาวมา ถือซะว่าขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือเรา คุณจัวเกรงใจเกินไปแล้ว อาถิงคนกันเองทั้งนั้นไม่เห็นต้องเกรงใจเลย เราช่วยกันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ลินดาพูดถูก ถ้าเลี้ยงข้าวเพื่อเป็นการตอบแทน แปลว่าหลายปีมานี้เป็นหนี้เราหลายมือเลยนี่ครึ่งชีวิตก็กินไม่หมด ใช่แล้วเรา5 คนไม่ต้องแบ่งเขาเราหรอ นั่ ก นน่ะสิ คิดจะแบ่งคงแบ่งไม่ได้แล้วล่ะ นั่นสิหน้าให้นี่เชยชะมัด ใช่แล้วใช่แล้วฉันมันเชยสุดเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคน แต่ว่าคุณเจน คุณต้องมาให้ได้รู้ไหมอาหารมื้อเนี้ยจัดขึ้นเพื่อคุณเลยนะ ให้เกียรติผมมากเลย คุณเส้นสายดีมีหน้ามีตา ตอนนี้คนในพัฒนาผังเมืองช่วยเราไม่ได้แล้ว ต่อไปปัญหาที่ดินต้องพึ่งคุณแล้ว เรื่องเล็กนิดเดียวเอง ชนเลย ชน เลย ชนทุกคนไปที่สวนด้านหลัง กำลังไปแล้ว ไป อย่าไปเชื่อพวกเขานะ ชน ค่ะ คุณพ่อครับ อ่ะมาชน เชิญค่ะ ทำไม เลย เหมือนจีหมิงส่งให้ผมครับ พี่เจ้ามีอะไร เมื่อกี้จะเห็นเหวยจี้หมิงผู้นายเห็นมันไหม เวอร์จี้หมิงไม่เห็นนะ คุณจัว เมื่อกี้ผมเห็นเหวยจี้หมิงรับ อาจารย์ ล่อครับ แกบังอาจมากนะโกงฉันเหรอ คุณจัวพูดอะไรครับ ผมไม่เข้าใจที่คุณจัวพูดเลยคุณจัวผมขอโทษ ผมโลภมากเกินไป คุณให้โอกาสผมสักครั้งเถอะนะครับ ผมจะเอาทองคำมาคืนให้หมดเลยครับ ฉันไม่ชอบคนที่ทรยศฉัน
คุณจัวผมไม่เกี่ยวนะครับ พี่เจิ้งเป็นคนสั่งผมอะ คุณจัวอาเจิ้งน่ะเขาบอกว่าจะแบ่งให้ผมด้วย ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่รู้เรื่องนะ ผมเตือนแล้วว่าอย่าทำแบบนี้กันนะคุณจัวผมไม่ได้ทำด้วยจริงๆนะ ถ้าอยากอยู่กับฉันก็หัวไวกว่านี้หน่อย เก็บขยะไปทิ้งให้หมด แล้วก็ฉันให้เวลาแก2 วันคนต้องทำมาคืนฉันให้หมดได้ยินไหม ได้ยินแล้ว ผมรู้แล้วครับ อร่อยมากเลยเนอะ ใช่แล้วใช่ ใช่ค่ะ โอ้โหอาถิงคืนนี้ยังไม่เต็มที่ เอาไว้นัดเรามากินใหม่นะ ฉันจะเก็บไวน์ขวดนั้นไว้ให้เธอนะ วันนี้ขอบคุณมาก คราวหน้าขอผมเป็นเจ้ามือเอง ไม่ต้องเกรงใจ เราคุยกันเองแค่นี้นิดหน่อยค่ะ เอาละขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายโชคดี วันนี้มีใครเห็นเหวยจี้หมิงบ้าง ไม่เลย เพราะวันนี้จัดปาร์ตี้มาร์ติน ผมให้เขาหยุดงาน ทำไมอาเจิ้งถึงบอกว่าเห็นเหวยจี้หมิง เขาส่งคลิปให้แกกี่โมง พอเขาส่งมา ผมให้คุณพ่อดูเลย ไอ้หมอนี่มีปัญหา รอใครเหรอ นี่มาที่นี่ได้ยังไง ทำไม เห็นฉันแล้วตกใจเหรอ นายพูดอะไร คนอย่างฉันหลอกง่ายมากเลยใช่ไหม ทำไมฉันต้องหลอกนาย หลักฐานของอาเจิ้งฉันก็ให้นายไปแล้ว ฉันหลอกอะไรนายอีก นายส่งคลิปให้เรา เพราะจะเบี่ยงเบนความสนใจ วันนี้นายไม่ได้สะกดรอยอาเจิ้งแต่ว่าสะกดรอยฉัน เพียงแต่ว่าอาเจิ้งมือไม้สกปรก ก็เลยต้องตายแทนนาย นายบอกฉันมาตรงๆ นายตรวจสอบพ่อฉันอยู่ใช่ไหม ฉันช่วยนายตั้งหลายอย่าง แต่นายสงสัยฉันหมดคำจะพูด อย่าคิดว่าทำฟอร์เป็นผู้มีพระคุณ และฉันจะเชื่อใจนาย ฉันเห็นนายเป็นเพื่อน แต่นายเห็นฉันเป็นคนโง่เพราะอะไร ยิงได้เลย พอฆ่าเขาแล้ว ก็ฆ่าฉันอีกคน เธอก็มีส่วนด้วยอย่างนั้นเหรอ從前球場上那可愛片段，突然又已1年，期望再會面舊朋友，就算生永未遙遠，但這刻渴望見，即使重聚再短，時光可變，世界可變，人情